นักเรียนดูนะครับสิ่งที่จะต้องใช้นะครับหวีเล็กหวีใหญ่แล้วก็กรรไกรเล็กกรรไกรใหญ่นะครับอันเล็กก็มีหน้าที่คู่กันนี้อันใหญ่ก็มีหน้าที่คู่กันนี้อันใหญ่เราไม่ทำให้ดูแล้วนะคะเราก็ทำอันเล็กให้นักเรียนดูนะคะอันเล็กทำให้ดูนะคะอันนี้อันเล็กนะคะทำให้ดูแล้วเสร็จปั๊บเรามาเจอขวัญนะครับแล้วเราก็เก็บงานอันนี้เป็นแอดวานซ์แล้วครับเราไม่สอนเยอะเรากิ้งเอาหรอกเป็นให้สมบูรณ์ไม่ได้เลยมึงต้องขึ้นไปยืนหลอกเป็นนักเรียนดูนะครับอันนี้คือปากกรรไกรเล็กตบนะครับเนี่ยเห็นนะครับปากบนตบปากล่างอันนี้ปากล่างตบปากบนอันนี้ผมมันพุ่งมาทางนี้ตรงนี้ไม่ตัดนะครับเนี่ยบริเวณนี้ไม่ตัดบริเวณนี้ไม่ตัดนะครับเรามาดูฝั่งนี้เห็นไหมครับเนี่ยเห็นนะครับตรงไหนเลยรอยแฮร์พาร์ตตรงนี้นะครับเป็นรอยแสกที่เป็นรอยแตกธรรมชาติของไม่ใช่ธรรมชาติเป็นรอยเย็บของรอยแตกเราก็แบ่งผมตรงนี้ออกไปไม่เอานะครับในตรงนี้ไม่เอาเราก็เริ่มตัดให้มันบางเห็นนะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่เอาเราก็เริ่มตัดตรงนี้ให้บางนะครับแล้วพอเสร็จปั๊บเราก็แอบดูว่ามันสวยยังนะครับแล้วก็ตัดเอาไลน์เส้นระดับนอกเป็นฮอริซอนเช่นหยิบไปนี่ให้หน่อยไม่ใช่แม่นทับใส่เนื่องจากมีขวัญมากมายนะครับเราก็เลยต้องตัดแบบเทคนิคคิวซับเทอร์เวเนตรอยตัดตอนแห้งนะครับพอเสร็จปั๊บเราเห็นจุดที่โผล่เราก็ตัดแล้วเราก็เห็นจุดที่หนาเราก็ตัดเสร็จปั๊บเรามาดูด้านข้างนะครับกล้องลงมายืนหลังพี่โกเก่งขอก็ไม่หนึ่งนี่นะครับนักเรียนเวลาเราตัดแบบนี้นะครับผมจะได้เป็นเห็ดข้างๆดูนะครับเนี่ยเอาออกไปถ่ายข้างๆมันจะเป็นเห็ดนะครับอันนี้เรียกมัชรูมคัตนะครับแล้วครูจะสอนลำดับต่อไปว่าเวลาตรงเนี้ยพอบาร์เบอร์ทำเสร็จเราจะต้องลบมุมตรงนี้นะครับแล้วเราจะลบมุมตรงเนี้ยอย่างไรอันนี้ยังไม่ได้ทำให้ดูนะครับเพียงแต่ว่านำเสนอให้ฟังว่าบาร์เบอร์กับซาลอนต่างกันยังไงแล้วเราจะเก็บลูกค้ายังไงว่าให้ลูกค้าเนี่ยอยู่กับเราแล้วก็มีความเก่งกาจขึ้นให้มีสภาพเป็นซาลอนบ้างเพื่อที่จะให้ลูกค้าถูกใจแล้วมันก็ต้องแก้ไขจริงๆ3ที่จะต้องเรียนนะครับบาร์เบอร์ก็คือ1ลบมุมตรงนี้2ลบมุมอันเดอร์คัต3ก็คือไดรฟ์ผมกับความถี่ของผมนะครับส่วนไล่เฟดเนี่ยบาร์เบอร์เก่งอยู่แล้วไม่ได้มานำเสนอว่าตัวเองเก่งนะครับนำเสนอให้บาร์เบอร์มีธุรกิจที่ได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะครับคนจะสนใจไม่สนใจว่าเก่งไม่เก่งฉันไม่ได้สนใจหน้าที่ของฉันคือทำให้ช่างทำผมในประเทศไทยที่เป็นคนที่เอาตัวไม่รอดแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราตัดผมแล้วบวกค่าเช่าบวกน้ำไฟบวกโทรศัพท์แล้วเราไม่เหลือตังค์เลยทำแบบที่ครูสอนเนี่ยแอบดูและนี่เป็นแอดวานซ์นะครับให้กลับไปดูงานเบื้องต้นก่อนนะครับนักเรียนแล้ววิดีโอนี้ต้องแชร์วันนี้วันที่8เป็นวันแรกของที่ครูอายุ5-6 ขวบนะครับเพราะฉะนั้นครูก็จะสอน Education มันจะเป็น Lesson 1นะครับ Education สำหรับช่างทำผมเตรียมพร้อมเร็วๆนี้แชร์ด้วยใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวจะไม่ต้องดูเลยนะครูจะเอางานเข้า YouTube ไปหมดเลยไม่พอใจที่นักเรียนอยู่เฉยๆอยากรู้ไม่รู้ก็ต้องถามนะครับโอเคแค่นี้หลังจากที่เราตัดผมหัวแบนๆให้หัวทุยตรงนี้แน่นอนมันต้องเผื่ออยู่แล้วแล้วเราก็ไล่หัวกะโหลกตรงนี้บุกเราก็ตัดให้บางนะครับแล้วข้างๆเราต้องไม่มีเหลี่ยมแล้วได้ผมมาทางนี้แล้วได้ผมมาทางนี้แล้วได้ผมไปอย่างนี้ทั้งหมดมันก็เป็นความยาก
นักเรียนช่วยแชร์นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าครูสอนนักเรียนโดยเสน่หานักเรียนจะต้องรู้ว่าวิชาเนี่ยสำคัญมาก มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน แล้วพอเก่งนะครับ ใครก็สู้เราไม่ได้ แล้วเราก็จะทำไม แล้วเราก็จะมีเงิน แล้วเราก็มีเงินเหลือ แล้วเราก็เปลี่ยนราคา แล้วท้ายที่สุดลูกค้าก็เต็มร้าน เห็นไหมครับ drive ลง drive ลง drive ขึ้น drive ออกข้างหน้า drive ตั้ง หัวแบน เอาให้ได้นะนักเรียน เอาไปให้ได้ ต่อให้เป็นบาร์เบอร์ บอกแล้วจุดบกพร่อง3ที่ ข้างๆเวลาถ่ายภาพตรงนี้มีเหลี่ยม เอาเหลี่ยมออกยังไง เวลาอันเดอร์คัตตรงนี้มีเหลี่ยมเอาเหลี่ยมออกไง ไม่ได้ปล่อยให้ตั้งเดทแล้วก็เอาอะไรใส่ไปหรือว่าเซ็ตช่วยฉีดสเปรย์นะ ไม่ใช่ เวลาตัดแล้วต้องเป็นเนเจอร์ สวยงาม งานจะต้องทำไมลูกค้าต้องกลับไปที่บ้านได้ แล้วไม่ใส่อะไรก็ต้องสวย โอเค